เอาอะไรมันร้องเหมือนกบ เตาอบกบ โอ้เตาอบกบไอ้อ๊อฟไอ้อ๊อฟ กบร้องยังไง อบอบ เออแล้วทำไมเตาที่มันร้องเหมือนกบเตามันต้องร้องว่าเตา เตาอบ โอ้ย เตาอบกบอบอะไรไม่รู้อ่ะ ไม่ใช่เตากบอบคือเตามึงเอากบออกต้องพูดว่าเตาอะไร เตาอบ โอ้ย เตาอบ ไม่ใช่อบมึงไม่ต้องอบมึงไม่ต้องอบมึงไม่ต้องอบมึงเอาเตากับอบพูดพร้อมกันเนี่ยพูดสิ ตบ ก็มา ไม่ใช่ อบ ไม่ใช่ตบไม่ใช่เตากับอบเหมือนพูดพร้อมกันตบ ผสมเหรอรวมอ่ะตบ เตาอบครบ เตาอบถูก